ครับวันนี้ฝนจะตกฟ้าลงบึมบัมเลยสงสัยต้องได้รีบกลับนะครับตอนนี้เราอยู่ที่เกาะออดะนะไปแล้วครับไปแล้วไอ้คนไม่กลัวไปแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันที่สถานีต่อไปสวัสดีครับพบกับเอขับไปบนไปนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอช่วงการเดินทางระหว่างเกาะปอดะไปที่หาดไร่เลนะครับและเมื่อออกจากหาดไร่เลแล้วปั๊บเราก็จะไปที่ท่าเรือคือเป็นการจบทริป4เกาะนะครับแต่ถ้าว่าก่อนที่จะออกจากเกาะปอดะเนี่ยเขามีพายุลมแรงมากทั้งพายุทั้งฟ้าร้องทั้งฟ้าผ่านะครับแต่อำนาจเด็ดขาดอยู่ที่กัปตันนะครับกัปตันสั่งยังไงไปอย่างนั้นกัปตันเรือบอกไปได้ก็ต้องไปได้นะครับบ๊ายบายปอดะหลังออกจากเกาะปอดะนะครับทางกัปตันก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปจอดแวะให้ลงเล่นน้ำสักพักนะครับเพื่อรอให้จังหวะของพายุเคลื่อนผ่านไปก่อนที่จะไปไล่เลกันต่อนะครับพอพายุเคลื่อนตัวผ่านไปแล้วนะครับเราก็สามารถเดินทางต่อกันได้โดยที่กัปตันก็พานั่งเรือนะครับชมโขดหินนะครับชมหินงอกหินย้อยที่สวยงามนะครับก็มาถึงหาดไร่เลนะครับหรืออีกชื่อหนึ่งหาดถ้ำพระนางนะครับก็คือเมื่อเราเดินครับจนสุดหาดทรายก็จะไปเจอกับถ้ำพระนางซึ่งเป็นที่สถิตของพระนางศักดิ์สิทธิ์ที่ทางชาวเรือนะครับในละแวกนี้ได้เคารพศรัทธาเมื่อได้กราบสักการะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับทางไกด์ก็ได้พาไปดูถ้ำลึกลับนะครับเป็นถ้ำที่ลอดใต้แผ่นหินนะครับไปโผล่อีกฝั่งหนึ่งของเกาะหลังจากที่ชมถ้ำไปแล้วเราก็ได้ไปจุดชมวิวที่สูงที่สุดที่เราสามารถปีนขึ้นไปดูได้นะครับของไร่เลเนี่ยก็สร้างความสมานสามัคคีนะครับthis teamwork oh teamwork thank youครับ thank you เป็นสามีที่ดีครับว้าวเป็นสามีที่ดีมากปล่อยเมียขึ้นไปก่อน
ขึ้นมาได้แป๊บหนึ่งลงอีกแล้วไปได้บอกว่าเป็นสามีที่ดีครับไม่เคยไปช่วยเมียเลยใกล้จะจบทริปแล้วครับของทริปอ่าวนางใกล้แล้วครับชมเกาะชมถ้ำด้วยเมื่อกี้เข้าไปในถ้ำเลยมีเกาะไก่เกาะปอดักอันนี้เกาะไล่เลยเกาะแล้วก็อะไรจำไม่ได้ไปถามเยอะแยะไปหมดว่า4 เกาะเราทำไมนับไป3โอเคเดี๋ยวก็เกาะเมื่อกี้ไงที่เขาโดดน้ำกันไงคนบ้านเดียวกันน้ำข่อยอยู่กันจะพาเธอนั้นไปลอยทะเลเลยกำลังจะแห้งแล้วก็เปียกหน่อยมันคือจุดไคลแม็กซ์ของเรือว่ามันต้องขึ้นไปไหมเดี๋ยวเรากลับแล้วนะครับกำลังหนุกอยู่เลยกำลังสนุกอยู่เลยอันนี้คือขั้นตอนของการขึ้นเรือโอ้ยอยู่ต่อได้กลับมาแล้วพรุ่งนี้โอเคครับเดี๋ยวขึ้นเรือก่อนนะครับยินดีต้อนรับสู่ชายฝั่งนะครับกลับมาแล้วโอ้ย1 วันตอนขากลับมาน้ำแห้งหมดเลยน้ำลดนะครับน้ำลดใครที่ไปดูทะเลแหวกตอนนี้น่าจะได้เจอเพราะว่าที่ดูข้อมูลมาก็ช่วงเวลาประมาณ 16 นาฬิกานะครับจะมีทะเลแหวกแต่ตอนนี้เรากลับมาแล้วก็คงขอจบทริปอ่าวนางไว้ที่นี่นะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย